สวัสดีใหม่ครับทุกคนสำหรับใครที่กำลังหาแรงบันดาลใจในการเล่นกีตาร์ในปี 2026 นี้นะครับผมต้องแบรนด์กูต้าเท่านั้นนะครับผมที่สะดุดตาเลยนะผมก็จะเป็นกูต้าบอนนี่สตาร์ GST 125นี่นะครับผมก็ตัวนี้ก็คือความพิเศษเนี่ยก็คือมันจะเป็นลายพิกเซลนะครับด้วยแบบดีเทลด้วยงานด้วยอะไรเป็นแบบนี่ตรงเฟส12ก็จะมีเป็นรูปดาวอย่างนี้ด้วยนะครับนี่เป็นดาวเป็นลายพิกเซลต่างๆแล้วก็ให้ซิงฮัมมาสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นได้กว้างๆหรือว่าเล่นกลางคืนสามารถนำไปใช้เป็นกีตาร์ตัวหลักของเราได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ของแบรนด์กูต้าบอกเลยว่าดีแน่นอนแล้วก็มี4สีให้เลือกด้วยกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยว่าเจ้ากูต้าตัวนี้เป็นไงบ้างครับ